สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรายืนอยู่ที่ดินแปลงสวยที่ย่านบางขุนเทียนชายทะเลค่ะสะพานที่อยู่ข้างหลังนี้นะคะคือสะพานพันท้ายนรสิงห์ค่ะใกล้กับสะพานแดงจุดชมวิวปาโลมาแค่นิดเดียวเองค่ะณจุดนี้นะคะเป็นที่ดินแปลงสวยแบ่งขายนะคะสำหรับคนที่มีเรือยอชต์เท่านั้นค่ะเหมาะมากๆสำหรับสร้างยอชต์วิลล่าค่ะสี่เหลี่ยมสวยวิวดีติดคลองพูดถึงโลเคชันนะคะณจุดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณแล่นเรือยอชต์นะคะไปที่พัทยาใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นเร็วกว่าขับรถไปซะอีกค่ะถ้าเกิดว่าอยู่ในเมืองนะคะขึ้นทางด่วนนะคะมาโรงพระราม2แป๊บเดียวคุณสามารถเล่นเรือได้เลยนะคะตัวที่ดินเองก็เป็นจุดชมวิวและรายล้อมไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวค่ะจากจุดที่พลอยยืนอยู่นะคะวิ่งไปถึงทะเลเนี่ยแค่1กิโลเท่านั้นถ้าขับเรือนะคะไม่เกิน10นาทีก็ถึงค่ะออกไปนะคะเลี้ยวซ้ายไปพัทยาเลี้ยวขวาไปชมปาโลมาที่สะพานแดงได้เลยค่ะจากที่ดินของเราไปจุดชมวิวปาโลมาไม่ไกลเลยนะคะซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยมากจนหลายคนติดใจเลยล่ะค่ะที่ดินแปลงนี้นะคะเราเนี่ยขายที่ดินนะคะพร้อมทำเขื่อนให้และตัดถนนหน้าบ้านให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะโดยที่แปลงแรกของที่ดินเนี่ยจะติดกับถนนสาธารณะเลยขนาดที่ดินหน้ากว้างประมาณ40ลึกประมาณ80นะคะแถมเขื่อนให้ตลอดแนวและมีแหลมเรือให้ทุกแปลงค่ะถมสูงเท่าถนนเลยแปลงนี้นะคะบอกให้ว่าสวยยังไงนะคะข้อแรกเลยนะคะไม่มีแปลงไหนอีกแล้วนะคะที่อยู่ติดน้ำแบบนี้นะคะและสามารถจอดเรือยอชต์ได้เพราะด้านหลังสะพานนี้จะเป็นความสูงของเรือที่ไม่สามารถผ่านเข้าไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลงนี้คือแปลงที่ยูนิคมากแปลงเดียวแปลงสุดท้ายในย่านบางขุนเทียนชายทะเลแล้วค่ะคลองหน้าที่ดินเราเป็นคลองตรงลึกและกว้างนะคะเหมาะกับการเล่นเรือสุดๆและเป็นโฉนดครุฑแดงแปลงสุดท้ายแล้วค่ะถ้าคิดเรื่องของ Finance แล้วเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มมากๆถ้าเทียบกับการทิ้งค่าเช่าฟรีๆไปที่มารีนานะคะจอดเรืออยู่ตั้งพัทยาต้องขับรถไปนานวันกว่าจะได้เล่นเรือสู้สร้างบ้านเองมีที่ดินเองที่นี่ดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราดูกันนะคะความสวยงามของที่ดินผืนนี้ค่ะเราบินโดรนกันให้ดูนะคะจากภาพถ่ายทางอากาศเนี่ยจะเห็นว่าเราใกล้ทะเลมากๆเลยนะคะตรงนี้เนี่ย20แปลงนะคะแปลงละ2ไร่ไร่ละ8ล้านบาทซึ่งตรงนี้เนี่ยมีการขายไปแล้วนะคะบางแปลงเนี่ยถ้าใครสนใจอยากจะซื้อสามารถที่จะติดต่อมาหลังไมค์ได้อาจจะมีคนยอมขายต่อก็ได้นะคะแต่ตรงนี้เป็นแรร์ไอเทมสุดๆและเหมาะกับการสร้างยอชต์วิลล่าขนาดนี้เนี่ยน้ำพลอยว่าต้องรีบกันหน่อยแล้วล่ะค่ะอันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างบ้านของเจ้าของที่ดินนะคะซึ่งเขาเนี่ยก็ได้สร้างบ้านอยู่ตรงนี้เองเหมือนกันนะคะที่เราขายเนี่ยเป็นที่เปล่านะคะบวกกับแลบเรือและเขื่อนส่วนตัวบ้านเนี่ยแล้วแต่ดีไซน์ของใครเลยนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าอยากเห็นไอเดียไม่มีไอเดียในการออกแบบก็สามารถมาดูตัวอย่างได้ที่บ้านหลังนี้นะคะค่ะและตรงนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างแลมและเขื่อนที่เราจะทำให้กับที่ดินแปลงที่ขายนะคะแล้วเนี่ยจะเป็นแลมแบบนี้เลยค่ะสามารถเอาเรือยอชต์นะคะขึ้นเทียบเรือตรงนี้ได้นะคะเขื่อนก็มั่นคงแข็งแรงแบบนั้นค่ะเขาเป็นชานบ้านได้เลยในตัวค่ะสวยงามมากมาอยู่ด้วยกันนะคะ ไม่รู้ว่าคุณจะเห็นด้วยกับน้ำพลอยหรือเปล่านะคะว่าช่วงโควิดแบบนี้เนี่ยการท่องเที่ยวต่างประเทศบางทีก็ไปได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะการมีบ้านตากอากาศสักหลังหนึ่งเป็นที่ที่คุณได้มาพักผ่อนหย่อนใจกับคนที่คุณรักก็เป็นไอเดียที่ไม่เลวเลยทีเดียวค่ะ